ข่ดาวเมนูที่ทำง่ายแสนง่ายแต่จะทำไข่ดาวกลมๆก็จะดูธรรมดาเกินไปนะคะวันนี้มาทำไข่ดาวให้น่ารับประทานด้วยไส้กรอกกันบ้างทั้งสนุกและอร่อยด้วยไปทำไข่ดาวหัวใจพร้อมๆกันเลยค่ะเราจะเริ่มจากทำพิมพ์รูปหัวใจนะคะจากไส้กรอกกันก่อนนะคะผ่าไส้กรอกแบ่งครึ่งตามยาวแล้วก็ดัดเป็นรูปหัวใจแบบนี้ค่ะพอได้รูปแล้วนะคะก็ใช้ไม้จิ้มฟันล็อกเอาไว้แบบนี้ต่อไปนะคะก็ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะทาน้ำมันจนทั่วกระทะวางไส้กรอกลงไปค่ะวางไว้สักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปตรงกลางไส้กรอกเลยค่ะเมื่อไข่สุกได้ตามระดับต้องการแล้วนะคะก็ตักขึ้นเตรียมอร่อยได้เลยคลิปหน้า Kids Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากน้องๆกันอีกนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปด้วยนะคะ